สวัสดีค่ะพี่ออนนี่ค่ะและแล้วเทศกาลแห่งความเย็นฉ่ำก็ใกล้จะเข้ามากันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับอุปกรณ์สำหรับเล่นสนุกในวันสงกรานต์ค่ะแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง水瓢水勺ขันน้ำ水枪ปืนฉีดน้ำ水桶ถังน้ำ水管สายยาง爽身粉แป้งทาตัว泥灰岩粉末ดินสอพอง泥灰岩粉末ดินสอพอง泰国传统香水น้ำอบไทย花环พวงมาลัย车辆ยานพาหนะ防水袋ซองกันน้ำดูคลิปกันจบแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ